ในสถานการณ์ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกกำลังมองหาวิธีการเดินทางที่นำสมัยซึ่งตอบโจทย์กับประชาชนในยุคที่เทคโนโลยีมีความก้าวหน้ามากขึ้น CASE หรือ Connect Automate Share Erective เป็นทิศทางของการพัฒนาการคมนาคมในยุคนำสมัยที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพส่งเสริมความปลอดภัยและตอบสนองต่อความต้องการการเดินทางรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลข้างต้นนี้ก่อให้เกิดความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาเทคโนโลยีและการศึกษาความเป็นไปได้ในการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาในประเทศไทยโดยเฉพาะการศึกษาในเรื่อง Connect และ Automate ในด้านการคมนาคมที่ผ่านมาล้วนคาดหวังให้มีการริเริ่มและพัฒนารวมถึงนำเอาเทคโนโลยี Smart Mobility เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งในแง่ของการเดินทางของคนในประเทศการสร้างอุตสาหกรรมรวมถึงการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์และ Smart Mobility Research Center ได้รับการสนับสนุนจากกทปส.กสทช.และ AIS ให้ดำเนินโครงการชื่อการทดลองการสื่อสารด้วยระบบ 5G สำหรับรถไร้คนขับโครงการนี้มีวัตถุประสงค์และการดำเนินงานโดยสังเขปคือ 1. การพัฒนาตัวรถ Autonomous Shuttle ให้สามารถแล่นได้ในระดับความอัตโนมัติระดับที่ 3 โดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์การประมวลผลเพื่อการแล่นรถ 2. การสื่อสารจากรถสู่ภายนอกด้วยระบบ 5G 3. การพัฒนาการใช้งานต่างๆบนตัวรถเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมีการทดลองในพื้นที่ทดสอบที่กำหนดต่อจากนี้ไปเรามาลองดูกันว่าในแต่ละส่วนของการดำเนินงานภายใต้โครงการของเราได้ผลเป็นอย่างไรคณะวิจัยนะครับได้มีการพัฒนาตัวยานยนต์อัตโนมัติมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับโดยในโครงการนี้เราได้มีการพัฒนาตัวยานยนต์อัตโนมัตินะครับที่รับส่งผู้โดยสารโดยอัตโนมัติและมีการสาธิตการใช้งานจริงนะครับโดยรถประเภทนี้เราเรียกว่า Autonomous Shuttle Pod ระดับที่ 3 นะครับโดยสถานที่ทดลองของเรานั้นมีสภาพการจราจรจริงนะครับซึ่งมีความท้าทายอย่างยิ่งต่อการพัฒนาตัวระบบขับขี่อัตโนมัติของเรานะครับแล้วเราได้มีการนำเทคโนโลยี EHMI หรือว่า External Human Machine Interface มาใช้ในการสื่อสารระหว่างรถกับสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อให้รู้ว่ารถนั้นกำลังขับขี่ในโหมดใดนะครับแล้วก็สามารถสื่อสารกับคนเดินถนนได้ว่าขณะนั้นรถกำลังชะลอเพื่อจอดให้ข้ามถนนได้หรือไม่นะครับรวมถึงเราได้มีการเก็บข้อมูลนะครับความพึงพอใจของผู้ร่วมทดลองนั่งรถกับเราว่ามีความพึงพอใจเพียงใดและนำมาใช้เป็นฟีดแบ็กในการพัฒนาตัวระบบการขับขี่ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นต่อไปด้วยครับในปัจจุบันรถยนต์ไร้คนขับในระดับที่1นะครับได้แก่ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Early Warning นะครับได้ใช้อย่างแพร่หลายในประเทศไทยนะครับสำหรับรถยนต์ไร้คนขับในระดับที่2ระดับที่3หรือที่เรียกว่า Semi Automate Driving นะครับต้องการรับส่งข้อมูลที่สูงมากนะครับต้องการเวลาในการรับส่งข้อมูลเนี่ยที่เร็วนะครับในการตอบสนองที่100 มิลลิเซกระดับที่4และระดับที่5หรือระดับ Fully Automate Driving นะครับการสื่อสารข้อมูลเนี่ยต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องตอบสนองต่อจำนวนรถจำนวนมากในบริเวณเมืองนะครับการสื่อสารไร้คนขับในระดับ Fully Automate Driving จำเป็นต้องเป็นการสื่อสารแบบ Mission Critical Communication นะครับซึ่งจะต้องมีความน่าเชื่อถือ 99.99% นะครับโดยเหตุนี้จำเป็นที่จะต้องเพิ่มจำนวนเสาสัญญาณโครงข่ายไร้สายที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมีจำนวนแบนด์วิดท์ที่กว้างขึ้นในมุมมองทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ Autonomous Vehicle หรือรถขับขี่อัตโนมัติจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะอีกต่อไปค่ะ Autonomous Vehicle หรือรถขับขี่อัตโนมัติจะกลายเป็นทั้ง Mobile Sensor Mobile Gateway Mobile Edge ที่จะเชื่อมต่อผู้คนเข้ากับแอปพลิเคชันที่น่าตื่นเต้นและก็เป็นประโยชน์อีกมากมายในโครงการนี้เราตระหนักดีค่ะถึงความจำเป็นนี้แล้วก็ได้มีการพัฒนาต้นแบบ Vehicular Edge Cloud Architecture ขึ้นรวมทั้งเราได้มีการพัฒนา Use Case ที่ได้ดึงเอา Image Processing แล้วก็ AI เข้ามาร่วมในการประมวลผลนี้ด้วยในโครงการนี้ในรถแต่ละคันเรามีการติดตั้งกล้องจำนวน 4 ตัวและ Processing Unitเพื่อทำการสตรีมภาพวิดีโอภายในรถไปสู่คลาวด์ส่วนกลางเราทำการสังเกตการหรือมอนิเตอร์ผู้โดยสารและเฝ้าระวังอาการง่วงนอนของผู้ขับขี่นอกจากนี้เราได้ทำการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันและ Management Dashboard อีกด้วยค่ะ
เพื่อให้เกิดการพัฒนาการใช้งานรถอัตโนมัติในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนและราบรื่นมีประเด็นที่จะต้องมีการเตรียมการด้วยกัน4ด้านได้แก่ทางด้านเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานกฎระเบียบและก็การยอมรับของผู้ใช้งานนะครับโดยในโครงการนี้เราได้มีการเรียนรู้และพบว่ามีหลายประเด็นที่ต้องมีการเตรียมการอย่างเร่งด่วนนะครับได้แก่การเตรียมกฎระเบียบเรื่องการทดสอบรถอัตโนมัติในพื้นที่สาธารณะเพื่อให้เกิดการทดสอบได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องอันที่2คือการเตรียมการทางด้านโครงสร้างพื้นฐานและการสื่อสารและก็ตัวถนนนะครับทำให้รถอัตโนมัติเลเวล 3 สามารถวิ่งได้อย่างปลอดภัยนะครับส่วนที่3คือเทคโนโลยีมีการสร้างฐานข้อมูลพฤติการการขับขี่แล้วก็สภาพจราจรเพื่อใช้ในการพัฒนาให้รถอัตโนมัตินั้นมีความสามารถในการวิ่งได้อย่างฉลาดมากขึ้นนะครับสามารถวิ่งในพื้นที่ที่มีความซับซ้อนอย่างกรุงเทพได้และส่วนสุดท้ายซึ่งสำคัญมากที่สุดก็คือการเตรียมการทางด้านการยอมรับของผู้ใช้งานก็คือการเตรียมพื้นที่นำร่องในการนำรถอัตโนมัติมาทดลองใช้งานเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันของหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาครัฐเอกชนและก็ภาคประชาชนทำให้เกิดการสร้างระบบนิเวศของการพัฒนาและก็การใช้งานรถอัตโนมัติในประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายระบบ 5G จะเป็นส่วนสำคัญสำหรับการประยุกต์ใช้งานรถไร้คนขับรวมถึงการจราจรอัจฉริยะการทดสอบการสื่อสารด้วยระบบ 5G ในโครงการนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นในขั้นตอน Proof of Concept ในอนาคตในวงกว้างยังต้องมีการทดสอบและการพัฒนาต่อเนื่องเพื่อใช้เทคโนโลยี 5G ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรวมถึงการสื่อสารระหว่างรถกับรถโดยตรงและการสื่อสารระหว่างรถกับโครงสร้างพื้นฐานที่ติดตั้งริมเส้นทางการจราจรเพื่อทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นการจัดสรรทรัพยากรโครงข่ายทางด้านฝั่งอัพลิงก์และดาวลิงก์อย่างเหมาะสมสำหรับการประยุกต์ใช้งานรถไร้คนขับก็มีความจำเป็นทั้งนี้การวางแผนโครงข่ายร่วมกันระหว่างผู้ให้บริการรถไร้คนขับและผู้ให้บริการโครงข่ายมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้การใช้งานการสื่อสาร 5G สำหรับรถไร้คนขับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับในอนาคตการที่เรามีเครือข่าย 5G ที่มีประสิทธิภาพบวกกับการที่เรามีรถขับขี่อัตโนมัติและเทคโนโลยี Vehicular Edge Cloud Computing จะสามารถทำให้เกิด use case ใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นได้อีกมากมายตัวอย่างเช่นจากปัจจุบันที่เราส่งผ่านแค่ภาพหรือคลิปวิดีโอในอนาคตเราสามารถส่งผ่านได้ทั้ง AR VR หรือโฮโลแกรม 3 มิติแบบเรียลไทม์จากรถคันหนึ่งไปยังอีกคันหนึ่งได้เลยแล้วมันทำให้เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้สิ่งนี้ในการสร้างแอปพลิเคชันอย่างเช่นการประชุมการพูดคุยหรือการเล่นเกมได้เลยค่ะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด user experience ที่แตกต่างไปจากเดิมอีกมากมายค่ะสำหรับงานในอนาคตที่สามารถนำเอา AI จากระบบขับขี่อัตโนมัติไปประยุกต์ใช้งานต่อยอดจะสามารถทำได้หลากหลาย use cases ไม่ว่าจะเป็น 1. การวิเคราะห์จำนวนและพฤติกรรมของผู้โดยสารณจุดรอรถต่างๆซึ่งทำให้เราสามารถจัดตารางการเดินรถได้อย่างเหมาะสมกับผู้โดยสารณช่วงเวลาต่างๆต่อไป 2. การวิเคราะห์ภาพหรือซีนในช่วงเวลาต่างๆที่เราเรียกว่า semantic segmentation ซึ่งทำให้รถสามารถเข้าใจสภาพแวดล้อมได้เหมือนกับที่คนเข้าใจนั่นเองสำหรับการทำ semantic segmentation สามารถนำไปประยุกต์และใช้ในงานได้หลากหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิ่งแวดล้อมซึ่งหากเราเข้าใจปริมาณรถแต่ละประเภทเช่นรถยนต์รถบรรทุกรถบัสก็จะทำให้เราสามารถคาดคะเนปริมาณฝุ่นที่มีอยู่ในอากาศได้หรือด้านของสังคมและเศรษฐกิจซึ่งหากเราเข้าใจสภาพแวดล้อมในย่านต่างๆก็ทำให้เราสามารถเข้าใจคุณภาพชีวิตที่เราเรียกว่า quality of life และทำให้การจัดการสภาพชีวิตในย่านต่างๆเหมาะสมต่อไปนั่นเองในโครงการนี้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะต้องมีการเตรียมการอย่างเร่งด่วนทั้งในด้านบุคลากรในการพัฒนาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ซิสเต็มและเราควรจะต้องได้รับการร่วมมือจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งผู้ประกอบการทั้งสาขาทางด้านรถยนต์และเครือข่ายเพื่อทำให้ use case เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นจริงกับสังคมไทยเราค่ะจากการที่จุฬาได้รับโอกาสในการศึกษาในครั้งนี้
วันนี้เราพัฒนาทดลองทดสอบ CAV ในเชิงเทคโนโลยี ต่อไปเราต้องนำร่องการใช้งานให้มากขึ้นจนเห็นใช้งานได้ทุกที่และขยายออกไปในเรื่องอื่นๆในภาคคมนาคมขนส่งสิ่งที่สะท้อนออกจากโครงการก็คือเราทำให้เห็นว่า CAV จะสามารถพัฒนาต่อได้อย่างไรโดยการทดลองทดสอบในโครงการและการศึกษาจากต่างประเทศทำให้เรารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวเราอยากสร้างให้ทุกคนตระหนักถึงการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีนี้ทำให้แต่ละองค์กรเห็นความสำคัญทำงานสอดรับกันเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องพร้อมรับพร้อมใช้งาน CAV ในประเทศไทยพัฒนายานยนต์ทันสมัยพัฒนาระบบคมนาคมพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า Smart Mobility กันนะครับ